จริงๆอ่ะเรื่องเสื้อพี่ก้องอ่ะที่ซื้อให้กันอ่ะอยากให้เรารู้ขิงเราทำเป็นทวงกันต่อหน้าทำเป็นแบบคือถ้าไม่พูดอ่ะไม่มีใครรู้ไงขิงไม่เธอหล่อจังเล ใส่ ย เสื้ออะไรมา เสื้ออะไรอ่ะ เอ็กตี แปลว่าอะไร เอ็กตีเสือจังไรปนิก็ขายดีเนาะ อุ้ยบอกพี่ก้องแน่ ฝากกันพี่ติ๊กกล้องเวลาแล้วเสือจังไรปนิก็ขายดี เอามือกับใส่ไหม เนาะใส่ทั้งคู่แหละเมื่อคืนนั้นนะที่งานอะ ใช่ เจอกันวันที่19ครับ ใส่ก็ใส่ตัวบริใจเองเลย ร้านนู้นมาดูดิตัวละพันเนี่ยซื้อมาตัวละพันใช่ไหม 888 1,500 เออ กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน เ